ในโอกาสสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2565ผมขอขอบคุณเจ้าหน้าที่กรมประมงที่อยู่ในส่วนกลางและในส่วนภูมิภาคทุกท่านที่ได้ทุ่มเทเสียสละแรงกายแรงใจความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่2565นี้ผมขออำนวยอวยพรให้พี่น้องข้าราชการกรมประมงรวมถึงนักงานลูกจ้างอีกทั้งเกษตรกรชาวประมงทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนามีความสุขกายสบายใจทุกท่านเถิดสวัสดีครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่2565ปีขานที่จะมาถึงผมขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกจงดลบันดาลให้บุคลากรของกรมประมงและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความสำเร็จแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงและก็มีชีวิตราชการที่ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปและในปี2564ที่ผ่านมาผมขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ช่วยกันพัฒนางานและช่วยเหลือเกษตรกรให้มีความสุขรวมทั้งได้สนองนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สำเร็จตามเป้าหมายทุกประการขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี2565นี้ผมขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องเจ้าหน้าที่กรมประมงทุกท่านพี่น้องเกษตรกรและชาวประมงขอให้เป็นปีแห่งความราบรื่นขอให้มีความสุขมีปลานามัยที่สมบูรณ์ต้องขอขอบคุณในปีที่ผ่านมาที่เราชาวกรมประมงพี่น้องชาวประมงและเกษตรกรได้ร่วมแรงกันแข่งขันที่ได้ช่วยกันพัฒนาภาคการประมงของประเทศไทยให้มีผลผลิตมีการส่งออกมีการสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติในปีใหม่ที่จะถึงนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงปลอดภัยจากภัยทั้งปวงนะครับแล้วก็ขอให้เดินทางไปที่ต่างๆอย่างปลอดภัยมีความสุขขอให้มีความสุขตลอดไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่2565ก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขนะครับขอให้บุคลากรของกรมประมงทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับภาคธุรกิจด้านการประมงไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชาวประมงนะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญเช่นเดียวกันนะครับที่สิ่งใดสมความปรารถนาขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยทรงคุ้มครองปกป้องรักษาทุกท่านให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับประสบความสำเร็จในธุรกิจหน้าที่การงานทุกประการนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี2565ผมขออวยพรให้พวกเราพี่น้องเกษตรกรชาวประมงและเจ้าหน้าที่กรมประมงทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยทุกประการและขอให้คุณงามความดีที่ทุกท่านได้ทำงานตามภาระหน้าที่จงส่งผลให้ทุกท่านมีความสุขเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีตลอดปี2565และตลอดไปครับสวัสดีครับ